True Vintage Powered by Trust Minus Window Film TR86 คับคาเบสิกเรามาเลือกบอดี้พาร์ทกันผมเป็นคนชอบแต่งรถให้ไม่เยอะเกินไปไม่นับ RWD นะแต่ผมพยายามแต่งให้มันดูค่อนข้างที่จะ Factory รถเนี่ยจะขับเดิมๆ 100% เลยก็ไม่ไหวแต่จะไปตัดใส่โป่งก็รู้สึกเสียดายความเป็นคับคาของมันก็เลยคิดว่าจะใส่ Aero Kit นิดๆหน่อยๆนะครับมีลิ้นมีกาบข้างมีหางเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยให้มีความรู้สึกว่ามันมีของไว้คันนี้มันไม่เดิมๆเนี่ยก็จะหาอย่างเงี้ยของเล่นมันเยอะมากอ่ะมันเป็นรถแต่งอ่ะฉะนั้นมันจะมีหมดเป็นไฟผมอยากจะคีปลุคเดิมๆแต่ว่าเพิ่มความ aggressive ขึ้นนิดนึงในแง่ของ aero part แล้วก็แต่ว่ารู้ว่าไม่ได้จะเพิ่มแรงม้าเยอะฉะนั้นเนี่ยมันคงไม่ต้องใช้ฐานล้อกว้างขึ้นหรือปีกใหญ่หรืออะไรมันก็จะมีGrady ถามว่าชอบไหมก็ชอบอะแต่ว่าสุดท้าย body kit ของ Grady ที่ผมดูแล้วชุดที่สวยเนี่ยอย่างในรูปอย่างเงี้ยลิ้นหน้าก็ออกมาค่อนข้างเยอะคือกลางออกมาข้างๆเยอะคือไม่ได้บอกว่าอันไหนสวยอันไหนไม่สวยนะต้องบอกว่าอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของผมดูแล้วชุดนี้มันคลีนนะมันเป็นคิดที่คลีนมากเลยแต่หางผมติดใจที่หางมันแค่นั้นอะผมไม่ชอบหาง GT Wing มันมีแบบ GT ใหญ่ GT เล็กอะไรอย่างเงี้ยมันมี Grady มี Tom ถามว่าจริงๆ Aerodynamic มันช่วยขนาดนั้นไหมสำหรับรถที่ไซส์แค่นี้ก็ช่วยแหละยังไงมันช่วยอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามากน้อยแล้วผมจำเป็นหรือเปล่าผมจะขับขนาดนั้นเหรอปึ๊บเข้าไปทอมก็ไม่เลวจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่าอย่างเงี้ยผมไม่ชอบที่มันเป็นแบบเนี่ยเหมือน F1 เกินอ่ะเหมือนแบบมีเครื่องบินข้างๆอย่างเงี้ยไม่รู้นะอันนี้ความชอบส่วนตัวแล้วก็มีอะไรกันคัสโก้ก็มีบอดี้คิดนะสวยด้วยนะถ้าเกิดผมคิดว่าผมจะทำเครื่องใหญ่บิวเครื่องใหญ่ผมอาจจะใจคัสโก้นะถ้าเกิดทำรถให้มันใหญ่กว่านี้พูดเลยว่าคัสโก้แน่นอนโอ้โหดูความดุนี่โป่งเปิงใช่ไหมมีเทอร์โบเนี่ยมีอินเตอร์คูลเลอร์หางหลังสวยๆก็เป็นแนวที่ชอบแหละคือคนชอบ RWB ถามว่าไม่ชอบโป่งเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ยากมากอะแต่ว่าก็ต้องเอาให้มันเหมาะกับเครื่องยนต์หาในอินเทอร์เน็ตเรื่อยๆในที่สุดก็มาดูอันนี้มาดูกัน Max Orido Body Kit ปุ๊บแล้วเข้าไปดูในเว็บเขาเลยอย่างนี้โอ้แล้วก็เจอละใช่ไหมเราก็ดูผมมาชอบแล้วทีนี้ก็ต้องมาศึกษาก็ต้องมานั่งแปลว่าเนี่ยราคาแต่ละอันที่ญี่ปุ่นเนี่ยชิ้นไหนเนี่ยมันมีอะไรชุดไหนมันมีอะไรบ้างผมเนี่ยตัดสินใจซื้อชุด Aero Kit ชุดนี้ชุด Max Aero Kit แต่ไม่ฟูลสิ่งที่ไม่เอาคือข้างหลังตรงชิ้นนี้เบอร์4นี่ไม่เอาแล้วก็เบอร์7ผมแค่อยากได้ performance ของ Aero Kit ที่เป็นลิ้นหน้ากาบข้างแล้วก็ diffuser หลังแล้วก็หางหลังแค่นั้นพอเสร็จแล้วก็มาดูว่าแล้วรถเราจะออกมายังไงอันนี้คือคนนี้คือ Max Orido ใช่ไหมเนี่ยสนแค่นี้ไม่ได้ดูอย่างอื่นหรอกดูเนี่ยให้มันมีนิดนึงแต่ว่าไม่เยอะแล้วดูแบบเผลอๆดูไม่ออกเนี่ยแล้วผมว่าเติมหางหลังหางตูดเป็ดตรงนี้ขึ้นมานิดนึงมันก็จะสวยนะครับแน่นอนมันจะได้ดาวฟอร์สเพิ่มขึ้นแต่คงไม่ได้มากมายอะไรแล้วก็รถมันไม่ได้เป็นรถที่จะเอาไว้ขับโอ้โหท็อปสปีด300หรืออะไรมันวันนี้เสิร์ชตรงนี้พอละเดี๋ยวเราไปดูว่าของจริงที่สั่งเข้ามาแล้วเนี่ยไปทำสีอยู่ที่แชมป์มาสเตอร์พีซเนี่ยไปดูเขาติดตั้งกันสิ่งที่ซื้อมารอบนี้ก็จะมีลิ้นหน้าคิ้วลิ้นหน้ากาบข้างดิฟฟิวเซอร์หลังส่วนสุดท้ายก็คือสปอยเลอร์หลังหรือที่เป็นหางเป็ดนิดตุดเป็ดนะครับภาพก็สวยผมชอบให้มันสวยแบบเรียบๆดูเหมือนเป็นแพ็กเกจจากโรงงานถึงได้เลือก Aero Kit ชุดนี้ GR86 ก็จะแต่งไปยังไงเดี๋ยวสดหน้าไปว่ากัน